สวัสดีค่ะติดตามอากาศบ้านเรากับพี่เจมส์ชมพนุชแล้วก็น้องแผ่นดินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เจมส์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรานามาเจนแล้วนะคะนี่นะไปดีเองนะคะฮัลโหลค่ะอัลโลฮะนี่แสดงว่าต้องไปเที่ยวทะเลแน่ๆเลยแต่งตัวแบบว่าพร็อพเต็มพี่เจมก็มีบ้างเหมือนกันนี่แต่งตัวให้เป็นสาวฮาวายเอียนเลยพี่เจมส์เราไปซื้อพิซซ่าหรอคะฮาวายเอียนพิซซ่าใส่สับปะรดอร่อยด้วยไม่ใช่ค่ะฮาวายเอียนนั่นก็คือชาวฮาวายแต่งตัวเข้ากับบรรยากาศแบบนี้จะไปเที่ยวทะเลทั้งทีตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะภาคเหนือในช่วงนี้อากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนฟ้าคะนอง20-30%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียสค่ะเอาล่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วนะคะไปเที่ยวทะเลทั้งทีสร้างบรรยากาศกันหน่อยไหมมีเพลงอะไรเกี่ยวกับทะเลไหมคะโอ้กะเลแจ้งงาโอ้ดูเอวสิฟ้าที่คามจดใจมองเห็นเรือใบแรงจูไลทะเลอาจารย์น้ำเอ็นปูดูดูหมูปลากุ้งอ้อยนาบรรจุไลทะเลฮัลโหลค่ะแม่เข้าบรรยากาศสุดๆเลยร้อนๆแบบนี้ไปเที่ยวทะเลดีที่สุดแต่อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะเอาล่ะไปเที่ยวทะเลกันครับโอเคไหมคะโอเคครับพร้อมนะคะพร้อมครับลาคุณผู้ชมเลยแล้วกลับมาติดตามอากาศบ้านเรากันได้ใหม่กับพี่เจแล้วก็น้องแผ่นดินนะคะหลังเคารพธงชาติค่ะบ๊ายบาย